หมู่ก้ามากันรายการที่จะพาทุกคนไปรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งที่เป็นหมู่ก้าพี่เบสครับพี่ภูมิครับผมและในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับสาขา AC นั่นเองหรือที่เรารู้จักกันว่าบัญชีบัณฑิตครับครับถ้าอย่างนั้นเราสองคนพาน้องๆไปดูกันเลยครับพี่ภูมิตามกันไปเลยสวัสดีครับและทั้ง3คนนี้นะครับก็เป็นพี่ตัวแทนจากสาขาบัญชีบัณฑิตหรือว่า AC นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาให้พวกเขาแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยครับเริ่มจากสาวสวยทางด้านนั้นเลยครับสวัสดีค่ะพี่เลเก้ค่ะสวัสดีครับพี่กันครับสวัสดีครับพี่ดิกันครับก็แนะนำตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่เบสครับผมคือว่าพี่ภูมิเนี่ยมีข้อสงสัยครับพี่เบสว่าสาขาบัญชีบัณฑิตของเรานะครับต้องมาเรียนที่มหิดลกาญจนบุรีนะครับมีจุดเด่นอย่างไรครับผมก็สำหรับบัญชีบัณฑิตของเรานะครับก็จะมีการเรียนบัญชีและศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยที่จะบูรณาการความรู้เพื่อใช้งานในระดับนานาชาติได้ครับแล้วก็สาขาบัญชีของเรานะครับเรียนหลักสูตรเป็น2ภาษานะครับเพราะว่าหลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรอินเตอร์มีความทันสมัยตลอดเวลาโดยหลักสูตรของเราเนี่ยจะเน้นเรียนไปที่ภาษาไทยนะครับแต่ว่าเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษท่านอาจารย์เนี่ยเขาจะแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยเพื่อให้นักศึกษาเกิดความเข้าใจในหลักสูตรที่ทันสมัยต่อเนื่องตลอดเวลาครับโดยคำคมประจำสาขาบัญชีของเรานะคะก็คือบัญชีมหิดลนะคะไม่ได้สอนแค่เดบิตเครดิตค่ะแต่ว่าสอนการใช้ชีวิตที่ดีกว่าเดิมด้วยค่ะแล้วตอนนี้นะครับน้องๆหลายคนก็คงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเรียน AC ที่มหิดลการนะครับเรียนวิชาอะไรบ้างนะฮะอยากให้พี่ๆช่วยเล่าสักนิดหนึ่งครับเริ่มจากปี1เลยครับก็ปี1นะครับโดยเนื้อหาหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเรียนที่สารยาแล้วก็เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับพื้นฐานของวิชาบัญชีทั้งหมดเลยครับแล้วก็ยังมีเนื้อหาของวิชาการจัดการซึ่งก็เป็นพื้นฐานเหมือนกันแล้วเรายังมีเรียนวิชาเสริมอื่นๆซึ่งเรียนรวมกับคณะอื่นๆด้วยก็น้องๆคนไหนเนี่ยที่สนใจในด้านเพื่อนต่างคณะความรักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งก็อย่าลืมใช้โอกาสนั้นให้เกิดประโยชน์กันด้วยนะครับส่วนปี2ปี3นะคะก็จะมาเรียนที่วิทยาเขตกาญจนบุรีค่ะส่วนเนื้อหานะคะก็จะต่อยอดจากวิชาพื้นฐานนะคะของปี1ค่ะโดยที่จะเจาะวิชาสาขานะคะเข้าไปเข้มข้นมากกว่าเดิมด้วยค่ะแล้วก็สำหรับปี4นะครับเราก็จะได้กลับไปเรียนกันที่วิทยาเขตสารยาอีกรอบนึงโดยที่ปี1 2 3 4เนี่ยเราเรียนพื้นฐานแล้วก็ขั้นกลางแล้วสำหรับปี4เนี่ยเราจะเรียนแอดวานซ์แล้วก็ลงลึกไปในรายละเอียดของแต่ละสาขาวิชาชีพอีกทีหนึ่งอย่างเช่นบัญชีบริหารการตรวจสอบบัญชีแล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศทางการบัญชีครับพี่ภูมิเนี่ยอยากทราบว่าทำไมมีพี่ๆทั้ง3คนเนี่ยมีวิชาแบบวิชาที่ตัวเองชอบกันบ้างไหมครับผมว่าทั้ง4ปีเรียนมาเนี่ยครับมีวิชาที่ชอบไหมก็วิชาที่ผมชอบนะฮะหลักๆก็จะเป็นวิชา Marketing ฮะ วิชา Marketing เนี่ยพูดตรงๆเลยว่าอาจารย์สอนได้สนุกมากแล้วก็มีการให้ Case Study ซึ่งเป็นการที่เราต้องวิเคราะห์จริงลงมือทำจริงแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับบริษัทนั้นจริงๆเราก็จะมีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนั้นไว้ก่อนด้วยเพื่อที่ว่าเราสนใจในวิชานี้แล้วก็บริษัทนี้เราก็จะได้เข้าไปฝึกงานหรือว่าสมัครงานเป็นความรู้พื้นฐานเบื้องต้นก่อนด้วยครับก็สำหรับพี่เนาะพี่ก็ชอบวิชาองค์การและการจัดการเนาะมันเป็นวิชาแรกๆเลยที่ทำให้เราได้เปิดโลกว่าการเรียนบัญชีแล้วก็ในธุรกิจของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บัญชีเท่านั้นแต่ว่ามันทำให้เราได้รู้ว่าในองค์การหรือองค์กรเราเนี่ยมีผู้ร่วมงานหรือว่าอาชีพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมีอะไรบ้างประมาณนี้ครับก็ชอบวิชาอังกฤษเพื่อธุรกิจค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับองค์กรหรือว่าการใช้ในการทำงานค่ะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้เวลาทำงานจริงได้ค่ะเรียกได้ว่ามีวิชาที่ชื่นชอบหลายอย่างเลยนะครับแล้วแต่ละวิชาเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจกันมากๆนะครับพี่ภูมิใช่ครับพี่เบสครับแล้วต่อไปนะฮะอยากจะให้พี่กันช่วยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องฝึกงานของสาขาบัญชีสักเล็กน้อยครับก็สำหรับการฝึกงานของสาขาบัญชีเรานะครับก็จะนิยมฝึกงานกันช่วงปิดเทอมคือช่วงปี1ขึ้นปี2ปี2ขึ้นปี3หรือว่าปี3ขึ้นปี4โดยที่หลักสูตรของเราเนี่ยก็จะนิยมฝึกงานทั้งตรวจสอบบัญชีหรือว่าทำบัญชีได้ทั้งบริษัทระดับเล็กกลางใหญ่และก็บริษัทชั้นนำทั่วไปเลยครับครับผมแล้วก็สำหรับนอกเหนือจากการเรียนนะครับผมยังมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยบ้างไหมครับก็ขอแนะนำในฐานะของนายกสโมสรนักศึกษาด้วยเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับกิจกรรมที่ทำให้น้องๆได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้พบเจอกันเนี่ยพี่ก็อยากแนะนำเป็นกิจกรรมรักน้องที่น้องๆจะได้เจอกันตอนปี1แล้วก็กิจกรรมค่ายพัฒน์โดยวิทยาเขตของเราแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายจากชมรมต่างๆครับค่ะสำหรับพี่นะคะก็จะเป็นกิจกรรม
คณะผู้นำเชียร์ค่ะ ก็จะมีทั้งลีดแดนแล้วก็ลีดมือค่ะ ที่จะให้น้องๆนะคะ มาโชว์ความสามารถของตัวเองค่ะ แล้วก็นอกจากกิจกรรมใหญ่อย่างกิจกรรม Plus Camp แล้วก็รักน้อง แล้วก็กิจกรรมอย่างคณะผู้นำเชียร์แล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมที่เป็นป๊อปอัพของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีที่จะโผล่ขึ้นมาต่างๆมากมายให้น้องๆสามารถใช้เวลาว่างระบายอารมณ์ความเครียดกับกิจกรรมพวกนั้นได้ด้วยครับ ใช่แล้วครับเรียกได้ว่ามีหลายกิจกรรมให้สมัครเลยนะครับหรือว่า ครับผม ใครอยากจะมาเป็นเป็นวิทยากรของพวกพี่ก็มาสมัครได้นะครับพี่ภูมิเคยสมัครกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับพี่ภูมิ อ๋อกิจกรรมเหรอครับผมก็ต้องเป็นรักน้องกับค่ายพันธุ์เลยฮะต้องขายกันสักนิดนึงนะครับผม ขายของเก่งนะฮะ ค อ รั ย่า บ ลื ผม ม มากันด้วยนะครับครับและอยากให้พี่กันเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยครับว่าสาขาบัญชีสามารถเรียนจบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างครับ ก็สาขาบัญชีแล้วนะครับ ถ้าจบไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นได้ทั้งนักบัญชี ผู้สอนบัญชี ผู้ประกอบการหรืออาชีพอิสระ ให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน ภาษีอากร และสามารถทำธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้อีกมากมายเลยครับ ครับเรียกได้ว่าจบไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพมากเลยนะครับ ใช่แล้วครับ ครับผมแล้วก็สำหรับเกณฑ์การรับสมัครครับของบัญชีบัณฑิตเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม ก็เริ่มกันที่รอบหนึ่งนะครับรอบพอร์ตโฟลิโอโดยรอบพอร์ตโฟลิโอเนี่ยน้องๆจะต้องมี GPAC หรือก็คือเกรดเฉลี่ยร่วมไม่ต่ำกว่า 3.5 แล้วก็อยู่สายไหนก็เข้าได้ไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิตศิลป์คำนวณเข้าได้หมดเลยครับ ส่วนวิชาที่เขาโฟกัสเนี่ยก็คือวิชาคณิตกับภาษาอังกฤษต้องมีขั้นต่ำอย่างน้อย 3.25 แล้วก็น้องๆที่มีความสามารถหรือเคยมีประสบการณ์ด้านความสามารถที่เกี่ยวกับธุรกิจสามารถใช้เป็นพอร์ตโฟลิโอได้เหมือนกันครับส่วนรอบ 2, 3 และ 4เนื่องจากรายละเอียดมันเยอะมาก น้องๆ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ของทปอ หรือหน้าเพจ Facebook มหิดล University กาญจนบุรีแคมปัสนั่นเองครับ ครับแล้วอยากให้พี่ๆนะช่วยฝากช่องทางการติดต่อเกี่ยวกับบัญชีสักเล็กน้อยครับว่ามีช่องทางไหนบ้างครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือทาง IG หรือ Instagram IG บัญชีมหิดลสะกด BANCHEEMAHIDOL บัญชีมหิดลครับ แล้วก็สำหรับช่องทางที่ 2 นะครับ ก็คือเพจ Facebook บัญชีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สะกดเป็นภาษาไทยครับ ค่ะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็ติดตามข่าวสารจากช่องทางที่ได้บอกไปด้วยนะคะ ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 คนจากสาขาบัญชีบัณฑิตด้วยนะครับที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ครับ และก็อย่าลืมนะครับไปติดตามพวกเราได้ที่รายการมูก้ามากันนะครับผม ครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับที่ช่องมูก้า Muga ชาแนล Channel นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพร้อมกับกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ใช่ครับถ้าอยากรู้ว่า EP ต่อไปจะเป็นสาขาไหนต้องติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบา บ๊ายบาย ย กันเลย ขอ